คนนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะโดยในชั่วโมงนี้นะคะนักเรียนก็ยังคงอยู่กับครูอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะก็จะเป็นเรื่องใหม่แล้วนะคะโดยจะอยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนหน้า58นะคะเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแล้วก็ธรณีพิบัติภัยค่ะโดยวันนี้นะคะเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของลมบกลมทะเลนะคะโดยก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนลมบกลมทะเลนะคะครูก็มีคำถามชวนคิดนะคะมาให้นักเรียนช่วยกันคิดก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะคำถามของครูก็ไม่ยากเลยค่ะครูถามว่าลมเกิดจากอะไรเพราะว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนลมบกลมทะเลหรือว่าลมอื่นๆในหน่วยนี้นะคะเราต้องรู้ก่อนว่าลมเกิดจากอะไรลมเกิดจากอากาศมีการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะแต่ครูอยากทราบว่าอากาศมันเคลื่อนที่ยังไงปกติอากาศเคลื่อนที่ตลอดเวลาไหมแล้วเคลื่อนที่ในทิศทางไหนเพราะฉะนั้นนะคะเราจะไปหาคำตอบกันพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะจากนั้นนำดินสอปักลงไปบนดินน้ำมัน แล้วก็นำกระดาษที่เราตัดเป็นรูปก้นหอยมาวางไว้บนปลายดินสอ วางไว้เฉยๆนะคะไม่ต้องปักลงไป เมื่อกระดาษหาจุดสมดุลได้แล้วเราก็จะมาจุดไฟค่ะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างอันตรายควรใช้ความระมัดระวังแล้วก็อยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่นะคะทีนี้เราก็มาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จะเห็นได้ว่ากระดาษของเราเริ่มหมุนนะคะ ทีนี้เราจะลองเลื่อนเทียนออกมาไกลจากฐานมากกว่าเดิม จะเห็นได้ว่ากระดาษของเรามันหมุนช้าลงจนถึงเกือบจะหยุดเลย ทีนี้เราก็ลองเลื่อนเทียนกลับไปใกล้ฐานมากกว่าเดิมอีกนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จะเห็นได้ว่ากระดาษของเราหมุนเร็วขึ้นมากเลยนะคะการที่กระดาษหมุนวนเป็นวงกลมได้นั้นเป็นเพราะหลังจากที่เราจุดเทียนอากาศบริเวณใกล้เคียงจะร้อนขึ้นเรื่อยๆและลอยตัวขึ้นอากาศเย็นจึงเคลื่อนเข้ามาแทนที่เกิดเป็นกระแสลมทำให้กระดาษหมุนการทดลองเมื่อสักครู่นี้นะคะเราจะสามารถอธิบายได้ว่าลมเกิดจากอะไรนักเรียนสังเกตภาพนะคะที่มีกระดาษวางอยู่บนดินสอนะคะจะพบว่าบริเวณที่มีการจุดไฟหรือบริเวณที่อยู่ใกล้เทียนบริเวณที่วงกลมสีแดงนี้นะคะจะมีอุณหภูมิสูงเมื่ออุณหภูมิสูงความกดอากาศก็จะต่ำทำไมความกดอากาศถึงต่ำเพราะว่าอุณหภูมิสูงเนี่ยอากาศจะเบาเมื่ออากาศเบาความกดอากาศก็จะต่ำอากาศก็จะลอยตัวขึ้นนั่นเองค่ะสัญลักษณ์ตัว L ที่นักเรียนเห็นนี้นะคะแทนสัญลักษณ์ความกดอากาศ L ย่อมาจาก low นะคะก็แสดงว่าบริเวณนี้มีความกดอากาศต่ำในขณะที่บริเวณข้างๆที่ไม่มีการจุดเทียนนะคะบริเวณสีน้ำเงินที่ครูวงกลมไว้ก็จะเป็นบริเวณที่อุณหภูมิต่ำเพราะฉะนั้นอุณหภูมิต่ำความกดอากาศก็จะสูงทำไมความกดอากาศถึงสูงเพราะว่าน้ำหนักอากาศเนี่ยมันจะมีมากเมื่ออากาศน้ำหนักมากมันก็จะกดตัวลงต่ำลงเมื่ออากาศกดตัวต่ำลงปุ๊บอากาศเย็นนี้แหละค่ะที่จะพัดเข้าไปแทนที่บริเวณอากาศร้อนที่ยกตัวสูงขึ้นทำให้เกิดเป็นลมนักเรียนจะสังเกตว่าเมื่อในคลิปวิดีโอเขาเอาเทียนออกตัวกระดาษก็จะหมุนช้าลงเพราะว่าอากาศมันมีความใกล้เคียงกันอุณหภูมิมีความใกล้เคียงกันเมื่ออุณหภูมิมันไม่แตกต่างกันมากมันเท่ากันมันก็จะไม่เกิดการแทนที่ลมก็จะเกิดได้น้อยหรือว่าไม่เกิดเลยนั่นเองค่ะสรุปเลยนะคะลมก็คือการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงก็คือสัญลักษณ์ตัว H ไปบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำก็คือบริเวณตัว L นะคะเดี๋ยวนักเรียนจดกล่องข้อความสีชมพูที่คุณครูเขียนคำอธิบายความหมายของลมนี้ไปด้วยนะคะต่อมานะคะเรามารู้จักประเภทของลมกันนะคะ
ลมเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆก็คือลมประจำเวลากับลมมรสุมชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะลมประจำเวลาลมประจำเวลาก็จะเป็นลมที่เกิดในช่วงเวลานั้นๆเกิดเป็นช่วงเวลานะคะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือลมบกกับลมทะเลส่วนลมมรสุมนะคะลมมรสุมจะเกิดเฉพาะท้องถิ่นหนึ่งจะเป็นลมที่มีบริเวณกว้างจะมีขนาดใหญ่กว่าลมบกลมทะเลแล้วก็จะแบ่งออกเป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะแต่วันนี้นะคะเรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือลมประจำเวลาก็คือการเกิดลมบกลมทะเลนะคะเรามาเริ่มกันที่ลมทะเลก่อนเลยนะคะจากภาพจะเป็นเหตุการณ์ตอนกลางวันนะคะครูจะแบ่งบริเวณภาพนี้ออกเป็น2บริเวณก็คือบริเวณพื้นดินกับบริเวณพื้นน้ำถ้านักเรียนสังเกตในเวลากลางวันพื้นดินกับพื้นน้ำบริเวณไหนที่อุณหภูมิสูงกว่ากันคะต้องเป็นบริเวณพื้นดินเพราะบริเวณพื้นดินจะดูดซับความร้อนได้ดีกว่าพื้นน้ำเพราะฉะนั้นเมื่อบริเวณพื้นดินอุณหภูมิสูงความกดอากาศก็จะต่ำเมื่อความกดอากาศต่ำอากาศก็จะลอยตัวสูงขึ้นในขณะที่พื้นน้ำอุณหภูมิต่ำกว่าพื้นดินความกดอากาศก็จะสูงอากาศก็จะจมตัวลงเมื่อ2บริเวณมีอุณหภูมิแตกต่างกันความกดอากาศแตกต่างกันก็จะเกิดการเคลื่อนที่ของอากาศโดยบริเวณที่อากาศจมตัวลงจะเคลื่อนที่เข้าไปแทนที่บริเวณอากาศที่ลอยตัวขึ้นก็จะเกิดเป็นลมทะเลพัดจากพื้นน้ำนะคะเข้าสู่ชายฝั่งนั่นเองค่ะเรามาต่อกันที่ลมบกเลยนะคะลมบกก็จะตรงข้ามกับลมทะเลตรงข้ามในที่นี้ก็คือสังเกตว่าเวลาจะไม่ใช่เวลากลางวันแล้วแต่ลมบกจะเกิดในเวลากลางคืนเพราะฉะนั้นในเวลากลางคืนความแตกต่างของอุณหภูมิ2บริเวณก็จะไม่เหมือนกันแล้วค่ะพอตกกลางคืนปุ๊บบริเวณพื้นดินจากที่กลางวันดูดความร้อนไว้มากตอนคลายความร้อนตอนกลางคืนก็จะคลายความร้อนได้เร็วกว่าพื้นน้ำเมื่อคลายความร้อนได้เร็วกว่าอุณหภูมิก็ลดลงเร็วกว่าเมื่ออุณหภูมิลดลงเร็วกว่าก็จะทำให้มีอุณหภูมิบริเวณพื้นดินเนี่ยต่ำกว่าพื้นน้ำทำให้ในตอนกลางคืนเนี่ยนะคะพื้นน้ำเนี่ยมีอุณหภูมิสูงความกดอากาศก็จะต่ำอากาศบริเวณพื้นน้ำก็จะลอยตัวสูงขึ้นส่วนพื้นดินเมื่อคลายความร้อนเร็วอุณหภูมิลดต่ำเร็วก็จะมีความกดอากาศสูงขึ้นอากาศก็จะจมตัวลงทำให้อากาศบริเวณพื้นดินนะคะมีการเคลื่อนที่เข้าไปแทนที่บริเวณพื้นน้ำที่ลอยตัวสูงขึ้นก็จะเกิดเป็นลมบกค่ะเรามาสรุปบทเรียนในวันนี้กันนะคะวันนี้นะคะเราได้เรียนเรื่องของการเกิดลมแล้วก็เรียนลมบกลมทะเลไปนะคะลมเกิดจากอะไรลมเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงหรือใช้สัญลักษณ์ว่าตัว H ไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำหรือสัญลักษณ์ตัว L นะคะโดยลมประจำเวลาที่เราเรียนกันไปวันนี้แบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือลมบกกับลมทะเลลมแรกนะคะคือลมทะเลลมทะเลสรุปแล้วก็คือจะเกิดในเวลากลางวันพัดจากทะเลเข้าสู่ชายฝั่งส่วนลมบกนะคะก็จะเกิดในเวลากลางคืนพัดจากชายฝั่งเข้าสู่ทะเลมันก็จะตรงข้ามกันนะคะวิธีการจำง่ายๆนักเรียนอาจจะเลือกจำแค่ลมเดียวก็ได้จะเอาลมทะเลหรือลมบกก็ได้นะคะแต่สังเกตวิธีการเรียกชื่อของลมจะบอกทิศทางการพัดถ้าลมทะเลก็คือพัดจากทะเลไปสู่ชายฝั่งแต่ถ้าเป็นลมบกก็จะพัดจากชายฝั่งเข้าสู่ทะเลก่อนที่นักเรียนจะข้ามสไลด์นี้ไปนะคะเดี๋ยวนักเรียนจดข้อความที่ครูขึ้นในสไลด์นี้ไปด้วยนะคะโดยกล่องข้อความสีชมพูนักเรียนไม่ต้องเขียนแล้วนะคะเพราะมันเป็นข้อความที่นักเรียนเขียนมาไว้แล้วตั้งแต่ตอนต้นนักเรียนก็วาดแค่ภาพแล้วก็จดเนื้อหาที่สรุปลงไปในสมุดของตนเองค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องลมบกลมทะเลไม่ยากเกินไปใช่ไหมเอ่ยแต่ก่อนที่เราจะจากกันนะคะครูขอฝากแบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนทำลงในสมุดของตนเองนะคะไม่ยากหรอกค่ะ3 ข้อเท่านั้นนะคะ
ซึ่งนักเรียนคนไหนนะคะที่ยังไม่สามารถตอบคำถามได้ให้นักเรียนย้อนกลับไปชมคลิปวิดีโอหรือเปิดหนังสือหาคำตอบเพิ่มเติมนะคะแต่ถ้ายังไม่ได้จริงๆให้นักเรียนฝากคำถามมาที่คุณครูประจำชั้นก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะฝากคำตอบไปที่คุณครูประจำชั้นค่ะสำหรับชั่วโมงวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ